ไทยเรากำลังจะยกเลิก MOU 44 แต่ถ้ากัมพูชาอยากเจรจาอะไรเนี่ยก็สามารถยื่นข้อเสนอมาได้ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะยุติการเจรจาแต่เราต้องยอมรับความจริงว่าการเจรจาภายใต้ MOU 44 เนี่ยมันไม่มีความคืบหน้ามาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วจริงๆแล้วเราสามารถจะเจรจาบนพื้นฐานของอนุสัญญาว่าด้วยกฎหมายทางทะเลได้ ถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเราจะได้เริ่มกระบวนการเจรจาภายใต้อนุสัญญาดังกล่าวส่วนวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศครับคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้ววันนี้เปิดเผยว่าได้ชี้แจงคณะทูต 84 คนจาก 58 ประเทศและ 8 องค์การระหว่างประเทศผลการประชุมอาเซียน EU ระดับรัฐมนตรีที่บรูไนฮะก็เป็นห่วงสถานการณ์โลกก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายยึดมั่นระเบียบกติกาโลกแล้วก็การค้าระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นจุดยืนเราอยู่ตรงนี้ไม่ไปเทคไซส์อะไรส่วนการพบปะกับปลักสุคนรองนายกรัฐมนตรีต่างประเทศของกัมพูชาก็ได้ชี้แจงกับเขาว่าไทยเรากำลังจะยกเลิก MOU 44 บอกตรงๆบอกซึ่งหน้าจะเข้าครม.สัปดาห์หน้าแต่ถ้ากัมพูชาอยากเจรจาอะไรเนี่ยก็สามารถยื่นข้อเสนอมาได้ไปฟังเพิ่มเติมจากรัฐมนตรีศรีศักดิ์ครับสิ่งแรกก็ผมก็เรียนให้เขาทราบว่าเรากำลังจะยกเลิก MOU 44 ซึ่งจะเข้าครม.อาทิตย์หน้าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะยุติการเจรจาแต่เราต้องยอมรับความจริงว่าการเจรจาภายใต้ MOU 44 เนี่ยมันไม่มีความคืบหน้ามาเป็นเวลา 20 กว่าปีแล้วจริงๆแล้วเราสามารถจะเจรจาบนพื้นฐานของอนุสัญญาว่าด้วยกฎหมายทางทะเลได้คือเราแจ้งเข้าไปนะครับถ้าเขาไม่เห็นด้วยเราก็ต้องเจรจากันอีกนานถ้าเขาเข้าใจท่าทีของเราว่าเราไม่ใช่ยกเลิกการเจรจาแต่ต้องการเจรจาภายใต้กฎหมายทะเลถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะยอมรับการยกเลิกนะครับและเราจะได้เริ่มกระบวนการเจรจาภายใต้อนุสัญญาดังกล่าวนะครับสิ่งแรกในวันนี้ก็เปิดเผยนะคือถ้าย้อนกลับไปภารกิจที่ท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ไปประชุมที่บรูไนเป็นการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสหภาพยุโรปนะครับนั่นคือเวทีใหญ่แต่ในระดับทวิภาคีก็ได้เจอกับหลายประเทศรัฐมนตรีต่างประเทศหรือตัวแทนของรัฐบาลหลายๆประเทศที่มาร่วมประชุมก็มีการพบแบบทวิภาคีเนี่ยอันนี้ไทยกับรัสเซียก็ได้มีการทบทวนเรื่องราวเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือกันเนี่ยไทยกับเวียดนามก็ได้เจอกันด้วยคือไม่ได้เจอกับกัมพูชาอย่างเดียวเจอกับอีกหลายประเทศครับไทยกับไซปรัสเนี่ยท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ที่เดินทางไปบรูไนนอกจากเวทีใหญ่นะนี่ไทยกับโปรตุเกสโอ้โปรตุเกสเจรจาดึงนักฟุตบอลมาบ้างได้ไหม ไทยกับโปแลนด์เนี่ยเห็นไหมคือมีเรื่องสร้างสรรค์มีเรื่องมองไปข้างหน้าเพียบเลยแต่เรื่องไทยกัมพูชาเราก็เจอแล้วก็บอกเขาตรงๆนี่ไทยกับฟิลิปปินส์นี่ที่เจอกันที่บรูไนนะครับเมื่อช่วงปลายเดือนก็คือ 27-28 ที่ผ่านมานี่ไทยกับสิงคโปร์เจอกับกัมพูชาเนี่ยแค่หนึ่งในนั้นใช่ก็บอกเข้าไปจะยกเลิกแล้วนะแจ้งเพื่อทราบเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของไทยเราไทยกับเช็กนี่ก็เป็นภาพรวมที่ปฏิบัติภารกิจในช่วงเดือนที่ผ่านในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนในบ้านเราที่ระเบิดก่อนแล้วชายแดนยังไม่มีระเบิดนะตอนนี้แต่ที่ระเบิดก่อนแล้วคือบั้งไฟที่ชัยภูมิที่งานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะจัดขึ้นที่โคกหัวหนองแดงบ้านห้วยท่าขี้เหล็กหมู่ 10 ค่ะอยู่ที่ตำบลส้มป้อยอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ
ก็มีการจัดงานใหญ่นะคะ แต่ว่าช่วงบ่าย2:30ที่ผ่านมาเนี่ยบั้งไฟล้านระเบิดตอนที่กำลังขึ้นสู่ท้องฟ้า นี่นะ ค่ะนี่จังหวะกำลังปล่อยตัว เอา พอปุ้งขึ้น โอ้ ไปนี่ โอ้แล้วนี่ ระเบิดห่างจากแท่นจุดบั้งไฟประมาณ6 เมตรนะคะ เศษท่อ PVC แตกกระจายตกลงมาที่พื้นคนวิ่งกันจ้าละวันเลยค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีชายชาวต่างชาติคนหนึ่งนะคะ ถูกเศษท่อ PVC ตกมาใส่ขากับแขนก็โชคดีที่บาดเจ็บเล็กน้อย เจ็บคนเดียวนะคะ มีภาพอีกมุมหนึ่งนะโอ้นี่บั้งไฟล้านนะ บั้งไฟล้านค่ะ คือคำว่าบั้งไฟล้านเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่ว่าราคา1 ล้าน คำว่าบั้งไฟล้านคือขนาดของบั้งไฟจำนวนดินประสิวที่ใส่เข้าไปอ่ะ ค่ะ เขามีหลักหมื่น แสน แสนล้าน10 ล้านก็มีทุกวันนี้ ค่ะ ไม่ใช่ราคาบั้งไฟ แต่เขาเป็นเปรียบเทียบปริมาณของดินประสิว ที่อัดเข้าไป มันขนาดใหญ่บั้งไฟหมื่นมันก็จะ เล็กน้อย บั้งไฟหมื่นขนาดนี้ แต่ถ้าเป็นบั้งไฟแสนมันก็ใหญ่กว่านี้ บั้งไฟล้านก็ขนาดนี้ ค่ะ ใหญ่ขึ้นไง มันเป็นขนาด อืม นะเพราะฉะนั้นบั้งไฟล้านเนี่ยระเบิดเนี่ยก็โอ้อันตรายเหมือนกันนะ ใช่ค่ะ แต่บาดเจ็บเล็กน้อย เล็กน้อยค่ะ อืมที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นท่อ PVC ไง ไม่ใช่เหล็กแต่เป็น PVC แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุได้มันระเบิดนะอันนี้คือที่จังหวัดชัยภูมินะฮะทยอยมาแล้วงานบุญบั้งไฟ ส่วนที่เริ่มแล้วเหมือนกันก็คือจันทบุรีครับ ไม่ได้มีดีแค่ทุเรียน การประกวดผลไม้ จันทบุรีสวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนปี 69 โอ้โห ผลไม้หลากชนิดฮะ ค่ะ กล้วยก็ดังนะเมืองจันทร์อ่ะ เงาะ โหถ้าผมหลงเข้าไปนะ ผมรับรองเลยพุงกลางอ่ะ ชอบกินผลไม้มาก ค่ะ เปิดแล้วครับที่จันทบุรีนะเกษตรกรตัวจริงสายประกวดสายคุณภาพส่งกันเข้ามาเพียบนี่มาตรฐานความเป๊ะรสชาติ นั่นคือสิ่งที่เอามาวัดกันนะ6 ชนิด 13 ประเภท จัดเต็มทุกสายพันธุ์ ทุเรียน หมอนทองชะนีก้านยาว นกหยิบพวงมณีมังคุด ผิวมันผิวลาย เงาะลุงเรียน เงาะสีทองลองกอง สละสุมาลี กล้วยไข่เพื่อการส่งออกก็มี คือกล้วยก็มีหลายเกรดแต่กล้วยส่งออกก็มี เพราะฉะนั้นนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นและช่วยเสริมภาพลักษณ์ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลไม้ทุเรียนที่จันทบุรี สวงสวรรค์แห่งผลไม้เมืองร้อนเนี่ยเริ่มแล้ว ค่ะ ถ้าไปแล้วเนี่ยรับรองเลยนะได้ของฝากมาเพียบ อยู่ได้ทั้งวัน อยู่ได้ทั้งวัน ค่ะ นะส่วนมูลที่ยังมีเราประกาศแล้วเหมือนกันนะ อันนี้ก็ประกวดเหมือนกัน ค่ะเป็นการประกาศรายชื่อน้องๆนะคะ ที่ได้รับทุนการศึกษาค่ะจากโครงการสารฝันการศึกษาประจำปี 69 ทั้งหมดเนี่ย150 ทุนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาไปจนถึงปวช ปวส ปริญญาตรีครอบคลุมเยาวชนจากทุกภาคทั่วประเทศเลยค่ะ ก็คือมีตั้งแต่เหนือสุดเชียงรายไปถึงใต้สุดอย่างนราธิวาส อันนี้คือที่ให้เขียนเรียงความใช่ไหมฮะ มีเรียงความ ความฝันของฉัน และสังคมที่น่าอยู่ ค่ะ นี่แล้วก็มีทุนการศึกษา 150 ทุนปีนี้ ใช่ค่ะ ก็จะมีการแจกตามระดับกันไป ประถมศึกษามัธยม ปวช ทุนละ 6,000 ปวส อุดมศึกษาทุนละ 10,000 นะคะ ครับ คณะกรรมการก็ได้คัดเลือกแล้วก็ผ่านการพิจารณากันอย่างเข้มข้นค่ะ แล้วก็ประกาศผลตั้งแต่เมื่อวานนี้ นี่เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ ใช่ค่ะ คือกิจกรรมอย่างเนี้ยสามารถทำได้ก็เพราะว่าท่านผู้ชมเป็นลมใต้ปีก เป็นคนสนับสนุนบริจาคเงินเข้ามา ค่ะ เงินบริจาคก็ถูกนำไปส่งต่อให้เด็กๆ จุดประกายแรงบันดาลใจ สารฝันการศึกษา ตั้งโจทย์ให้เขาคิดดีเพื่อบ้านเพื่อเมืองไงนะแล้วก็ส่งเข้ามาแล้วก็คัดเลือกอย่างเป็นธรรมนะถ้าท่านอยากจะสนับสนุนมูลนิธิยังมีเราก็บริจาคเข้ามาได้นะครับ ค่ะ ตามเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้ที่หน้าจอครับเดี๋ยวดูเต็มๆนิดนึงเลขที่บัญชี 02-03-9542-8277 มูลที่ยังมีเราธนาคารออมสินครับ ค่ะ นี่ปีนี้เรียบร้อยปีหน้าเอาอีก ใช่ค่ะ สารฝันให้น้องๆ เพราะนั่นคืออนาคตของประเทศ ใช่ค่ะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้
เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ